เนาะค่ะเนาะมากินข้าวน้ำกันทำเขาอะไรยังมีนี่ค่ะหมกปลาซิวขาวเนาะค่ะเนาะแล้วกับหมกน้ำไหม้ลูกสิ้นเนาะค่ะเนาะกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะฝนตกค่ะเกือบซื้อโบทันเฝ้ามาค่ะมาเด้อค่ะมากินกับบะหรี่เขาแรงเนาะค่ะเนาะยิ้วเขาค่ะเขาแรงเขาเที่ยงเป็นเขาแรงวันหนึ่งกินแค่2 ครับเด้อค่ะคุณเบย์จุ๊บไอ้นะคะเนาะหมกปลาซิวใหม่โคตรค่ะคนขายค่ะคนจุดโต๊ะกินง่ายๆค่ะกินเล็กกับนอนจิ้มไหมมาค่ะคนจุดโต๊ะค่ะมันอยู่เขาเปล่าลูกเอามากลัวเปียกนะคะรถไลฟ์ไปเลยค่ะขี่รถมาเลยรถติดมากเยอะจริงๆพิษจากไอตอนที่เป็นโควิดเลยเนาะในช่วงโควิดไม่ค่อยมีรถเลยรถแล่นยังไม่ค่อยมีค่ะซิวเขาเลยสุ่มไอเอาแรงกับยังเนาะค่ะเนาะมันจะมีผักค่ะมันลมมาแล้วกินแห้งเหมือนใส่ขมิ้นด้วยนะไอปลาซิวพากันนี้ฝนพากันเล่นเก็บของกัน
มพวกเขามาปิดก็ชิมขึ้นไปลงมาใช่ไหม ลงแรงชิ้นปลาค่ะโอ้ลมพัดค่ะพัดแห้งเถอะพายุเข่าบ่ค่ะฝนคือสิตกที่เห็นเขาประกาศอิ่มแล้วค่ะบัดนี้เองก็รอดแล้วเมนูบนบ้านโมโมซิงเหลืออยู่นะคนกินหลังใหม่ค่ะฝนตกถ้าฝนตกแห้งนี่อัดคลิปไม่ได้เลยค่ะเสียงมันดังเขาก็จากติดปี๊ดหอมค่ะลีกับอิ่มเลยนะคะน้องบันนี้เนาะเขาแรงรีซ้ำนี่แหละค่ะกับน้องมิวคนกินแตงโมมันชื่อแตงโมมานะคะเนาะเพิ่นไม่ค่อยกินเขาเสียบอยู่ค่ะพออิ่มท้องอิ่มใสอยู่นะคะเนาะยามตะแรงพอนอนหลับเนาะค่ะเนาะอลีกับจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะลาละค่ะสวัสดีค่ะ